ง่วงก็นอนได้แล้วลูกนอนเลยนะคะพ่อกินอันนี้ไม่ไหว ไม่ไหวก็ไว้ข้างๆรถใส่ถุงมันไว้ ใส่ถุงกินน้ำลูกน้ำอยู่ข้างน้ำอยู่ข้าง ๆอืม ๆป้าตรงนี้สวยจังเลยอ่ะตรงนี้สวยจังเลยพ่อ จะนุ่มมันสวยเขาพามาชมนะเขาพาหนูมาดูสะพานสวยๆ ป้าสวยมากเลยป้าชอบสะพานไหมอ่ะ อย่ากดลงมาขึ้น